สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้ผมมีเครื่องบิน Extra 300สำหรับมือใหม่มารีวิวครับแต่ก่อนจะไปรีวิวก็เดี๋ยวผมแนะนำเรื่องเครื่องบิน Sackley 3D ปีก2ชั้นก่อนนะครับถ้าถามว่า Sackley เนี่ยมันบิน 3D ได้ไหมก็ต้องบอกว่าพอได้นะครับสำหรับมือใหม่นะแต่ถ้าไปเล่นแบบจริงจังเลยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับเพราะว่าอย่างแรกคือน้ำหนักมันค่อนข้างจะหนักครับมันจะหนักกว่าพวกเครื่องบิน 3D ทั่วไปแต่ถ้าจะไปบินแบบบินเฮลิเออร์บิน 3D ฝึกนิดๆหน่อยๆก็พอได้ครับลำนี้ครับราคาถูกครับแต่ย้ำนะครับว่าถ้าจะเล่นเป็น 3D เลยเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำครับไม่ค่อยเวิร์กมันสู้ Extra 300ที่ผมเคยทำไม่ได้ครับที่เป็น 3D ตัวนั้นจะดีกว่าครับทีนี้มาดูลำนี้กันนะครับลำนี้ก็เป็นเครื่องบิน Extra 300ครับปีกกลางเมตร20ครับลำตัวยาว85เซนติเมตรครับเป็นไม้บันซ่าทั้งลำนะครับลำตัวเป็นไม้บันซ่า3มิลครับเสริมแข็งด้วยไม้พายวูด3มิลเหมือนกันส่วนปีกจะเป็นไม้บันซ่า3มิลครับขึ้นลิบแล้วก็หุ้มลิบด้วยไม้บันซ่า2มิลครับลำนี้จะเสริมแข็งด้วยไม้บันซ่า2มิลเลยนะครับที่ปีกส่วนการทำสีก็เหมือนเดิมครับรีดโมโนโคดครับแต่ลำนี้บอกเลยนะครับว่ายังเป็นของมือใหม่อยู่ครับเพราะว่าคนที่เขาสั่งมายังมือใหม่อยู่ครับส่วนหางก็จะขยายไป5เซนนะครับเพื่อให้บินง่ายครับแล้วแอร์ฟอยล์เปลี่ยนจากของ Extra มาเป็นของ NACA ครับเบอร์0012ครับเบอร์นี้ก็อย่างที่เคยบอกไปครับว่าเวลาเล่นท่าหรือว่าบินแอโรบิติกเนี่ยบินสวยครับแต่ถามว่าลำนี้เล่น 3D ได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่น่าจะรอดนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่าพื้นที่ของแอรอนมันไม่พอครับปัจจัยหลายๆอย่างมันก็ยังไม่อำนวยสำหรับการบิน 3D ด้วยครับเพราะว่าลำเนี้ยถ้ามองกันง่ายๆนะครับก็คล้ายๆกับพวกเทรนเนอร์ปีกกลางอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าถามถึงการเล่นท่านะครับเช่นการเล่นแอโรบิติกหรือว่าบินท่าสวยๆเนี่ยผมว่าแอร์ฟอยล์เบอร์เนี้ยสมูทที่สุดแล้วครับก็ตามที่ผมเคยบอกไปครับว่าตระกูล NACA เบอร์0012เนี่ยเล่นท่าได้ค่อนข้างที่จะสมูทมากเลยครับอัตราล่อนดีด้วยครับส่วนสเปคชุดไฟลำนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์เบอร์2814หรือเบอร์2815นะครับใบพัด9นิ้วสปีด60แอมป์แล้วก็แบตเตอรี่3หรือ4เซลล์ก็ได้ครับที่เอามารีวิวในวันนี้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับคือยังส่งงานลูกค้าไม่ได้ครับเพราะว่ากระจกครอบนักบินแล้วก็ซุ้มล้อยังหาไม่ได้เลยครับร้านที่สั่งอยู่ประจำก็ของหมดครับต้องรอครับวันนี้เดี๋ยวขอมารีวิวเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมขอบคุณทุกๆการติดตามครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักษาสุขภาพครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ